ช่วงนี้ต้องติดตามสถานการณ์น้ำฝนกันอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างที่คุณชนิดาภาบอกไปเมื่อสักครู่นี้ในหลายพื้นที่ก็เริ่มท่วมขังกันแล้วนะครับโดยล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาก็เตรียมรับมือพายุเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยวันที่ 13-15 กันยายนนี้ครับส่งผลให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและก็ภาคตะวันออกครับกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฉบับที่ 6 พายุ Depression บริเวณทะเลจีนใต้อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองดานังประเทศเวียดนามกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนข้างไปทางเหนืออย่างช้าๆคาดว่ามีแนวโน้มจะเคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศไทยในช่วงของวันที่ 13-15 กันยายนนี้ครับโดยจะส่งผลให้บริเวณประเทศไทยมีฝนตกหนักเป็นบริเวณกว้างและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่ตอนบนระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักกับฝนที่ตกสะสมและก็ติดตามพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดครับ